ทีม KTS ช้างน้อยนะครับทีมโกบเท้าโคราชทีม2ทีมไมเกรนนะครับทีม1แล้วก็ไมเกรนทีม2ครับทีมที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะครับต่อนะครับที่โต๊ะกรรมการด้วยนะครับทีมที่1นะครับทีม KTS ช้างน้อยนะครับทีมที่2นะครับทีมโกบเท้าโคราชทีม2ทีมที่3นะครับทีมไมเกรนทีม1นะครับและทีมที่4นะครับทีมไมเกรนทีม2ครับรายชื่อนะครับต่อไปนี้ให้มาติดต่อเพิ่มเติมนะครับทีมเฟรนชิพอายุมากกว่า10ปีนะครับทีมที่1นะครับทีมวัดโพทีม2นะครับทีมที่2นะครับทีม ACSP นะครับทีมที่3นะครับทีมสายปัญญารังสิตทีม1นะครับและทีมที่4นะครับทีม RU Kids นะครับ4ทีมนี้นะครับให้มาติดต่อนะครับติดต่อกรรมการด้วยนะครับทีมอายุมากกว่า10ปีนะครับอายุมากกว่า10ปีเป็นชิปนะครับทีมที่1ทีมวัดโพทีม2นะครับทีมที่2นะครับทีม ACSP นะครับทีมที่3นะครับทีมสายปัญญารังสิตทีม1นะครับและทีมที่4นะครับคือทีม RU Kids นะครับให้มาติดต่อโต๊ะกรรม